อนๆเลยเนื้อย่างสดๆจากฟาร์มเลยเมื่อกี้วิ่งได้ไม่ใส่นม ถูกปะไม่ใส่นมเดี๋ยวไม่ใส่นมไม่ใส่ใส่นมแก้วไม่นมแก้วเนื้อย่างไหมครับโคขุน